สวัสดีจ้ามาพบพอกันคือเก่าคือเดิมกับสาวอุดรจ้าเมืองแน่จ้าสาวอุดรเห็นต้นไม้งามงามจ้าอันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าต้นชวนชมบ่จ้านี่คุณนะจ้ากอบักใหญ่เลยจ้าก็จ้ากอใหญ่ใหญ่จ้าเบิ่งแน่จ้าใหญ่โพดใหญ่โพดเนาะจ้าเนาะอันนี้คือโคราชเนาะจ้าสาวอุดรเพิ่งเดินทางถึงโคราชจ้าจะลงไปเฮ็ดงานนครปฐมจ้านะจ้าคุณนะจ้าต้นใหญ่แฮงเนาะจ้าเนาะป้าสาวอุดรบ่เคยเห็นเงาใหญ่ปานใดจ้าคุณนะจ้าใหญ่โพดใหญ่โพจ้าอ้าวสาวอุดรเห็นสัตว์ประหลาดจ้าอันนี้เพิ่นเดินมาโตอีหยังจ้านี่สาวอุดรก็บ่ฮู้เนาะจ้าเนาะสาวอุดรคิดว่าเอเลี่ยนก็บ่แม่นแม่นบ่จ้านั่นนะจ้าเพิ่นยืนถือดาบถือคมเนาะจ้าเนาะจ้าจังได๋สาวอุดรกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามและรับชมสาวอุดรก็ขอเป็นกำลังแรงใจทุกคนในการทำงานจ้าสาวอุดรกราบขอบพระคุณจ้าสวัสดีจ้า